เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่ปราสาทนครหลวงนะครับปราสาทนครหลวงในปัจจุบันจะอยู่ในพื้นที่ของวัดนครหลวงนะครับแต่ว่าสมัยเริ่มสร้างเนี่ยปราสาทนครหลวงเป็นพระตำหนักของพระเจ้าปราสาททองครับเพราะว่าตัวปราสาทนครหลวงเนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางนะครับระหว่างตัวอยุธยาแล้วก็การไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่ลพบุรีแล้วก็สระบุรีนั่นเองครับท่านเดินทางยังไงครับด้านหน้าของปราสาทนครหลวงนะครับจะมีแม่น้ำป่าสักครับแปลว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยน่าจะเดินทางทางน้ำทางชลมารนั่นเองครับก็เลยมาประทับแรมที่นี่นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยน่าจะเดินทางไกลเนาะปัจจุบันอาจขับรถมาเนี่ยยังใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับจากอยุธยาสมัยก่อนถ้าเดินทางทางเรือเนี่ยใช้เวลานานมากๆครับดังนั้นพอตรงนี้เป็นพระตำหนักหรือว่าเป็นการจำลองพระราชวังครับก็ต้องมีไอเดียว่าจะสร้างจากไหนดีครับอาจไปอ่านเจอมาครับว่าตัวพระเจ้าปราสาททองเนี่ยได้ไอเดียการสร้างพระตำหนักนี้นะครับซึ่งใหญ่มากๆนะครับมาจากปราสาทแบบขอมครับไม่มีหลักฐานบอกว่าจำลองมาจากปราสาทไหนแต่หลายๆเว็บหลายๆหนังสือครับก็ระบุว่าน่าจะมาจากปราสาทบาปวนหรือว่าอ่านว่าปราสาทป่าปวนแล้วแต่ลักษณะการอ่านของแต่ละคนเนาะดังนั้นครับด้านบนที่เราเห็นตอนนี้เป็นมณฑปแบบไทยใช่ไหมอันนี้คือการบูรณะขึ้นใหม่ครับเขาเชื่อกันว่าสมัยก่อนมณฑปด้านบนเนี่ยเป็นมณฑปแบบขอมเลยนะครับก็เป็นปราสาทหินนะครับดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นพระปรางหินแบบขอมในสมัยก่อนนั่นเองครับปราสาทนครหลวงมีหลายชั้นนะครับสังเกตเนี่ยมี3ชั้นล่างสุดชั้นนี้ที่อาร์ตยืนอยู่นะครับก็จะมีระเบียงคดครับแล้วก็มีพื้นที่ว่างเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นที่พักของข้าราชบริพารเป็นที่เก็บเสบียงแล้วก็เป็นโรงครัวด้วยเพราะว่าสมัยก่อนถ้าพระมหากษัตริย์เสด็จเนี่ยน่าจะมีคนติดตามค่อนข้างเยอะครับผู้ติดตามก็อยู่ในบริเวณนี้ครับชั้นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งทุกคนจะเห็นมีขอบตึกตรงนี้ครับเป็นพื้นที่โล่งๆด้านบนเห็นปะสมัยก่อนนะครับน่าจะเป็นที่พักของพระมหากษัตริย์แล้วก็เป็นห้องไหว้พระของพระมหากษัตริย์ด้วยครับส่วนมณฑปด้านบนสุดเลยเนี่ยนะครับน่าจะเป็นมณฑปแบบขอมที่เอาไว้ให้ฟังครับก็ประดิษฐานพระนั่นแหละนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าพระอะไรครับเพราะว่าในสมัยต่อมาเนี่ยปราสาทนครหลวงก็เหมือนยังสร้างไม่เสร็จดี 100% นะครับก็ไม่ได้รับการดูแลหลายร้อยปีก็พังทลายไปครับจนในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นครับตามตำนานนะมีชีปลาขาวครับมีเหมือนพ่อปู่ฤาษีชีปลาขาวเนี่ยครับชื่อชีปลาขาวปิ่นนะครับเป็นคนบูรณะตัวยอดมณฑปครับก็เลยมีลักษณะแบบไทยเห็นปะแล้วก็มีการบรรจุครับตัวพระบาท400นะครับด้านบนนะครับพระบาท400เนี่ยไม่ได้เป็น400บาทแยกกันนะครับเป็นบาทเดียวแล้วก็มีบาท4บาทซ้อนอยู่ในพระบาทครับเขาเชื่อกันว่าการไหว้พระบาท4พระบาทเนี่ยเหมือนเป็นการไหว้พระพุทธเจ้า4พระองค์เพราะว่าตามความเชื่อแบบพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้ามีมาแล้ว4พระองค์ใช่ไหมองค์ล่าสุดที่เราไหว้กันคือพระเจ้าสิทธัตถะเนี่ยชื่อโคตมะใช่ไหมครับพระพุทธเจ้าโคตมะก่อนหน้านั้นมีอีก3พระองค์ครับก็เลยบรรจุพระบาทของพระพุทธเจ้า4พระองค์ไว้ในนี้เลยก็เชื่อกันว่าถ้าขึ้นไปไหว้พระบาทแค่พระบาทเดียวนะครับที่ซ้อนกันเนี่ยก็จะเหมือนการไหว้พระพุทธเจ้า4พระองค์ที่เคยมีมาบนโลกนี้เลยครับนอกจากนั้นแล้วนะครับด้านหน้าของพระมณฑปด้านบนสุดที่เราจะเดินขึ้นไปกันเนี่ยนะครับก็จะมีพระพิฆเนศครับแบบตันตระที่ประดิษฐานอยู่บนบัลลังก์หัวกะโหลกด้วยซึ่งแปลกตามากๆดังนั้นครับอาจจะพาขึ้นไปทีละชั้นแล้วกันเนาะไปดูว่าแต่ละชั้นของปราสาทนครหลวงเนี่ยเหลืออะไรให้เราดูบ้างฮะเช่นเคยครับการมาเที่ยววัดที่อยุธยานะครับอาจจะใส่หมวกแล้วก็ปลอกแขนเสมอเพราะว่าร้อนมากจริงๆนะครับสมัยเด็กๆที่อาร์ตมาเนี่ยไม่ได้ร้อนขนาดนี้นะแต่อาร์ตว่าโลกร้อนจริงๆแหละนะครับสมัยนี้ก็คือร้อนมากๆครับชั้นแรกนะครับที่อาร์ต
เดินอยู่นะครับเป็นชั้นตื้นที่สุดก็คือขึ้นมาชั้นเดียวนะครับชั้นนี้จะเป็นชั้นที่พวกช่างกล้องช่างถ่ายรูปชอบมาถ่ายที่สุดเพราะว่าเห็นตัวมนดบชัดเจนมากๆครับแล้วก็จะมีซุ้มประตูนะครับอยู่ซึ่งซุ้มประตูนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่นะครับมีการบูรณะแล้วนะครับแต่ว่ายังคงศิลปะแบบโบราณไว้ด้านหลังของอาร์ตนี่เองครับก็เลยทำให้เป็นจุดที่ช่างถ่ายภาพเนี่ยชอบมาถ่ายกันเท่าที่อาร์ตเดินดูเนี่ยตอนนี้ไม่เห็นอะไรแล้วนะครับก็จะเห็นโบราณสถานนะครับที่มีการบูรณะขึ้นใหม่นะครับยังไงเดี๋ยวอาร์ตหาบันไดเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งไปดูชั้นต่อไปกันดีกว่าครับว่ามีอะไรให้เราดูบ้างฮะเท่าที่อาร์เดินรอบๆเนี่ยนะครับอารู้สึกว่าเขาบูรณะชั้นล่างเยอะที่สุดแหละนะครับก็จะเห็นว่าตัวกำแพงอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวแล้วก็เขาก็บูรณะตัวบันไดขึ้นไปชั้นอื่นๆด้วยนะครับทีนี้พอเราเดินขึ้นมาเป็นชั้นกลางแล้วกันนะครับทำไมเรียกชั้นกลางเพราะว่าเดี๋ยวชั้นสูงสุดจะเป็นมณฑปใช่ไหมชั้นกลางเนี่ยหรือว่าบางคนหนังสือบางเล่มเรียกชั้น2เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นที่อยู่ของพระมหากษัตริย์หรือว่าจะมีห้องประกอบพิธีกรรมเช่นห้องส่งน้ำพระอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ด้านหลังของตัวมณฑปนะครับซึ่งเดี๋ยวอาร์ตพาเดินไปดูแล้วกันว่าตอนนี้เนี่ยยังเหลือเป็นห้องนะแต่ว่าไม่มีกำแพงแล้วเหมือนเหลือเป็นแนวอิฐอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ตัวกำแพงของชั้นนี้เนี่ยถ้าเรามองจากด้านนอกอะครับก็จะเห็นลูกมหาดในการระบายอากาศใช่ป่ะแต่ว่าเขาบูรณะใหม่ไม่เห็นลูกมหาดแล้วนะครับแต่ว่าเห็นจากด้านนอกก็เลยน่าจะเดาว่าสมัยก่อนน่าจะมีลูกมหาดในการระบายอากาศเป็นช่องลมนั่นเองฮะโอเคเรามาถึงด้านหลังแล้วที่อาร์ตบอกว่าเป็นห้องเดี๋ยวรอพี่เขาถ่ายรูปเสร็จก่อนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันว่าตอนนี้ห้องที่เขาเชื่อว่าทำพิธีกรรมของพระมหากษัตริย์หรืออาจจะเป็นที่ประทับเนี่ยเหลืออะไรบ้างเดี๋ยวรอพี่เขาถ่ายรูปแป๊บหนึ่งโอเคเดินเข้ามาได้แหละนะครับพี่เขาถ่ายรูปแล้วเดินออกไปแล้วเกรงใจจังเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับขี้เกียจเบลอหน้าด้วยแหละเวลาถ่ายติดใครหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอเคอยู่จุดที่เป็นห้องหลายๆห้องเรียงติดกันทุกคนจะเห็นว่านี่คือมณฑปใช่ไหมครับชั้นบนสุดเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะเห็นตรงนี้ปะจะเป็นซากอะครับแต่ว่าจะเห็นเป็นห้องตรงนี้แหละอาจจะนะครับอาจจะเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์แล้วก็เป็นห้องทำพิธีกรรมเมื่อกี้อาร์ตบอกว่าลูกมหาดเป็นช่องระบายอากาศใช่ปะอีกด้านหนึ่งมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าอาร์ตให้ดูจะเห็นไหมวะนี่อีช่องแบบเนี้ยเนี่ยช่องระบายอากาศแบบนี้ครับเข้าใจไปเองว่าเรียกว่าลูกมหาดเพราะว่าเคยไปอ่านเจอมานะครับก็เป็นศิลปะแบบอยุธยานะครับโอเคพอเราเดินขึ้นมาชั้นที่2หรือว่าชั้นตรงกลางเนี่ยก็จะเห็นชั้นล่างที่เราเดินผ่านกันมาเมื่อสักครู่อย่างชัดเจนครับเห็นไหมว่ามีการบูรณะเดินได้สะดวกสบายมากๆครับแล้วก็ชั้นนี้นะครับไม่เหลืออะไรเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นจุดถ่ายรูปที่น่ารักมากส่วนใหญ่นี่เขาไม่ได้อยู่ตรงกลางตรงนี้แล้วเขาก็ถ่ายขึ้นไปเห็นปะก็จะเห็นตัวมณฑปของปราสาทนครหลวงอยู่ตรงกลางพอดีครับแต่ว่าอาร์ตอยากให้ทุกคนเห็นฐานห้องด้านล่างอย่างชัดเจนอย่างนั้นเดี๋ยวอาร์ตแผนกล้องให้ดูดีกว่าครับเผื่อใครมาจะได้ลองสังเกตว่านี่จะใช่ที่ประทับของพระมหากษัตริย์หรือเปล่านะฮะนี่ครับทุกคนเห็นป่ะจะเห็นการแบ่งห้องชัดเจนเลยครับนี่เหมือนเป็นทางเข้าแล้วก็เดินเข้าไปจะมีห้องด้านซ้ายและห้องด้านขวานะครับเหมือนกันเลยครับอีกฝั่งหนึ่งของมณฑปนะครับอันนี้อยู่ชั้น2นะยังไม่ได้เดินขึ้นไปนะก็จะเห็นว่ามีลักษณะการแบ่งห้องอีกเหมือนกันครับยังมีกำแพงเห็นป่ะแล้วก็ฐานเสานะครับแล้วก็น่าจะเดินเข้าทางนี้นะครับเนาะแล้วก็ห้อง1ห้อง2นะครับอันนี้แหละนะครับเขาถึงสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากมันอยู่ชั้นบนเขาก็เลยคาดเดากันว่าเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์นั่นเองครับชั้นนี้ไฮไลท์น่าจะมีเท่านี้ครับเราเดินขึ้นไปชั้นบนสุดกันดีกว่าครับเมื่อกี้เล่าไปแล้วใช่ปะว่าชั้นบนสุดเนี่ยเขาไปไหว้กันอยู่2อย่างแรกคือรอยพระพุทธบาท400อีกอย่างนึงก็คือขึ้นไปไหว้พระพิฆเนศครับ
อ่าด้านบนนะครับตอนนี้เป็นก่ออิฐถือปูนแบบสมัยใหม่เลยนะครับเมื่อกี้ที่อาร์ตเล่าเรื่องปลาขาวปิ่นนะครับเป็นตำนานนะครับเป็นเรื่องเล่าแหละไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนครับแต่ว่าหลักฐานชัดเจนจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นจากการบูรณะปราสาทนครหลวงในสมัยรัชกาลที่4แล้วก็รัชกาลที่5ครับโดยเฉพาะสมัยรัชกาลที่5ครับมีการบูรณะมณฑปด้านบนนี้ขึ้นมาใหม่ครับทำให้มีสภาพปัจจุบันเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปก่อนที่เราจะไปไหว้ในมณฑปเนี่ยเดี๋ยวอาร์ตขอเดินดูรอบๆมณฑปก่อนว่ายังมีซากมณฑปแบบขอมเหลืออยู่ไหมแล้วกันนะครับไปเราเดินขึ้นไปกันฮะเมื่อเราเดินทางมาถึงชั้นบนสุดนะครับเหลืองๆด้านหลังที่เป็นอาคารเนี่ยคือมณฑปชั้นบนสุดที่อาร์ตบอกว่ามีการบูรณะในสมัยรัชกาลที่5ใช่ไหมครับก่อนที่จะเดินเข้าไปเพราะว่าคนเยอะมากๆเนี่ยอาร์ตอยากเดินดูรอบๆครับว่าจะมีร่องรอยการบูรณะไหมยังเหลือเศษของพระปรางองค์เดิมที่เป็นปรางขอมไหมนะครับปรากฏว่าไงจ๊ะไม่มีเลยจ้ะเป็นการบูรณะแบบเนียนกริบนะครับแต่คนทั่วไปเข้าไปมณฑปเลยจริงๆแล้วชั้นบนสุดสามารถเดินได้รอบนะครับมีระเบียงคดที่เป็นห้องพระอยู่รอบเลยนะครับเดี๋ยวอาลองถ่ายคร่าวๆให้ดูถ้าใครมานะครับก่อนที่จะเข้าไปในมณฑปไปไหว้รอยพระพุทธบาทหรืออีเวนต์พระพิฆเนศเนี่ยเดินรอบๆก่อนสักรอบหนึ่งจะเห็นพระพุทธรูปเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวอาเวียนให้ดูแล้วกันฮะนอกเหนือจากตัวระเบียงคดที่อาร์ตพาเดินดูเมื่อสักครู่นี้แล้วครับก็จะมีทุกมุมเลยนะครับ4มุมของตัวมณฑปด้านบนนี้ก็จะมีห้องพระครับตามมุมต่างๆนะครับซึ่งพระเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์เพราะว่าเพิ่งได้รับการบูรณะใช่ไหมครับเดี๋ยวอาร์ตพาแอบไปถ่ายด้านในนะครับแต่ว่าที่อาร์ตชอบมีอย่างหนึ่งก็คือว่านี่ช่องระบายน้ำนะครับทำไมชอบเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเรามาดูวัดเก่าๆที่ได้รับการบูรณะเนี่ยเราจะเห็นวิธีการจัดการอะไรบางอย่างนะครับของวัดในสมัยนั้นอันนี้คือช่องระบายน้ำอันนี้ช่องเล็กอยู่ด้านบนนะครับถ้าเป็นชั้นล่างเนี่ยจะมีช่องระบายน้ำที่ใหญ่มากๆจะเห็นไหมวะอยู่ตรงนั้นเห็นปะมีช่องอยู่ตรงนั้นนะครับเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องมีโฆษกเขาประกาศว่าทำยังไงบ้างในการไหว้พระพิฆเนศหรือว่าเข้าไปไหว้พระพุทธบาทนะครับเดี๋ยวอาร์ตถ่ายรอบๆตัวห้องพระให้ดูแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้พระพิฆเนศแล้วก็เข้ามณฑปกันเลยดีกว่าฮะพอเราถึงชั้นบนใช่ไหมครับแอบมาถ่ายจากมุมสูงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะมีชั้นที่เราไปถ่ายกันเป็นห้องๆก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าเห็นปะชั้นตรงกลางเนี่ยจะมีห้อง2ห้องใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะเห็นด้านล่างด้วยแต่ว่าในกล้องอาจจะไม่เห็นมีเดินลงไปด้านล่างฮึบเป็นชั้นล่างที่เราเปิดคลิปคุยกันตอนแรกนั่นเองฮะเป็นยังไงกันบ้างครับกับการที่อาร์ตพาขึ้นไปไหว้พระพิฆเนศแล้วก็ตัวรอยพระพุทธบาท4รอยครับตอนที่อาร์ตขึ้นไปน่ะอาร์ตไม่กล้าพูดอะไรเลยครับเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ครับคนเยอะมากๆครับก็เลยรู้สึกว่าอย่างนั้นเราถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกันดีกว่าเนาะแล้วค่อยมาพูดกันนอกรอบครับรอยพระพุทธบาทในมณฑปอาร์ตเล่าไปแล้วนะครับว่า
ถ้าเอาเป็นหลักฐานที่น่าจะเชื่อถือได้เนี่ยน่าจะมีการนำมาประดิษฐานในสมัยรัชกาลที่5ครับรวมถึงการสร้างมณฑปครอบด้วยนะครับเกริ่นไปแล้วก่อนหน้าที่จะเข้าไปก็คือเรื่องของปลาขาวปิ่นเนี่ยก็เป็นตำนานเนาะแล้วแต่ความเชื่อละกันบางคนเชื่อว่าตาปลาขาวปิ่นหรือว่าบางคนเชื่อว่าเป็นสมัยรัชกาลที่5ก็ได้เหมือนกันครับทีนี้ไฮไลท์ของวัดนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือพระพิฆเนศตันตระด้านหน้าครับถ้าใครย้อนกลับไปดูในคลิปของอาร์นะครับพระพิฆเนศที่เป็นตันตระด้านหน้าเนี่ยนะครับก็คือเขาเชื่อว่านะครับเป็นคติแบบเทวปานนะครับก็คือพระพิฆเนศเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นปฐมพรหมใช่ป่ะถ้าคนฮินดูนะฮะก็คือต้องไหว้ก่อนไหว้อย่างอื่นถึงจะประสบความสำเร็จนะครับแต่แบบพุทธตันตระพุทธฮินดูเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าพระพิฆเนศเนี่ยจะขจัดอุปสรรคทางปวงครับทำให้เราไม่มีอุปสรรคเลยในการเข้าไปไหว้รอยพระพุทธบาทนั่นเองครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขามาขอเรื่องสุขภาพแล้วก็การงานกันครับทีนี้ถ้าใครไปเซิร์ช Google เพื่อจะดูพุทธลักษณะขององค์พระพิฆเนศนะครับก็จะเห็นว่าตัวพระพิฆเนศเนี่ยเป็นลักษณะแบบชวานะครับบางคนนะครับบอกว่าสร้างมา300ปีนะครับก็คือถ้า300ปีจริงๆก็คืออยุธยาตอนปลายใช่ป่ะแต่อ่านจากหลายเว็บแล้วไม่น่าใช่ครับศิลปะเนี่ยเป็นศิลปะแบบชวาครับน่าจะเกิดขึ้นแบบต้นรัตนโกสินทร์แบบนี้นะครับเป็นลักษณะแบบชวาใช่ป่ะมีฐานบัลลังก์เป็นกะโหลกนะครับแล้วก็มีงูอยู่ตรงบ่าตรงนี้นะครับที่สำคัญที่แปลกก็คือมีมงกุฎค่อนข้างสูงครับซึ่งเป็นศิลปะแบบชวาบวกลพบุรีแปลกไหมนะครับดังนั้นครับก็เลยกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้ที่ใครๆก็ต้องมาไหว้กันนะครับยังไงถ้าใครมาปราสาทนครหลวงนะครับอย่าลืมขึ้นมาบนมณฑปนอกเหนือจากมาดูสิ่งปลูกสร้างแล้วเนี่ยอยากให้ไหว้พระพิฆเนศแล้วก็เข้าไปไหว้รอยพระพุทธบาทด้วยครับโดยเฉพาะพระพิฆเนศนะครับเขาเชื่อกันว่าขลังมากๆครับแต่ว่าห้ามบนเป็นอันขาดนะครับพระพิฆเนศองค์นี้ฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการพาเดินดูปราสาทนครหลวงตั้งแต่ชั้นแรกถึงชั้นบนสุดนะครับถ้าใครมานะครับอย่างที่อันเล่าให้ฟังว่าปราสาทนครหลวงปัจจุบันเนี่ยตั้งอยู่ในเขตของวัดนครหลวงนะครับได้ยินเสียงไหมล่ะ ก็จะมีพื้นที่ต่างๆครับมีที่ให้ถวายสังฆทานมีท่าเช่าวัตถุมงคลต่างๆนะครับแล้วก็จะมีโบสถ์อยู่ด้านนู้นนะครับใครที่อยากไหว้พระก็สามารถมาไหว้พระได้นะครับนอกเหนือจากการมาเที่ยวปราสาทมันอาร์ตทีนี้ถ้าใครอินกับปราสาทแล้วก็อินเรื่องสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับอาร์ตพูดไปตอนต้นคลิปแล้วใช่ปะว่าปราสาทนครหลวงเนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำป่าสักครับติดกับแม่น้ำป่าสักเลยเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะเดินเข้ามาที่ปราสาทนครหลวงเนี่ยจะมีศาลาพักเล็กๆศาลาหนึ่งครับเรียกว่าศาลาจันลอยศาลาจันลอยเนี่ยเขาเชื่อว่าสมัยก่อนตอนพระมหากษัตริย์ขึ้นมาก็จะมีทีมงานมาด้วยเป็นองครักขาหรืออะไรแบบเนี้ยฮะก็จะมาพักที่ศาลาจันลอยก่อนที่จะเดินเข้ามาที่ตัวปราสาทนครหลวงครับอีกในยะหนึ่งอีกตำราหนึ่งบอกว่าไม่ใช่อาคารพักหรอกแต่ว่าชื่อศาลาจันลอยเพราะว่าเป็นที่ชมพระจันทร์ของพระมหากษัตริย์แล้วก็พระสนมฮะก็แล้วแต่คนจะไปอ่านตำราไหนเนาะด้านในศาลาจันลอยนะครับก็จะมีศิลาจันลอยครับเป็นศิลากลมๆเป็นหินกลมๆกว้าง2เมตรหนา6นิ้วนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอิฐที่ลอยน้ำมาตำนานบอกว่าลอยน้ำมาแล้วก็บางคนก็จะบอกว่าจริงๆเป็นอิฐที่เหลือจากการสร้างวัดนั่นแหละนะครับอาจจะเป็นอิฐที่จะเอามาสลักใบเสมาหินนะครับแต่ว่ายังไม่ได้สลักก็เหลือเป็นศิลาไว้นั่นเองครับไม่มั่นใจว่าวันนี้อาจจะเดินเข้าไปได้ไหมเพราะว่าคนเยอะมากยังไงถ้าเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวถ่ายภายนอกของศาลาจันลอยให้ดูแล้วกันเนาะ โชคดีเนาะวันนี้ศาลาจันลอยเปิดให้เข้าไปไหว้ด้วยนะครับเมื่อกี้ก็พาเข้าไปให้ชมกันแล้วก็มีเท่านั้นแหละนะครับเล็กๆนะครับอาจว่านี่ก็คือปราสาทนครหลวงแบบสมบูรณ์มากๆเท่าที่อาจจะหาข้อมูลแล้วก็พามาชมได้แล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะ